สวัสดีครับวันนี้พบกับ Honda Civic FE Hybrid คันนี้แต่ง MUGEN รอบคันนะครับโดยมีชุดแต่ง MUGEN แท้ล้อ MUGEN FS10 Forged ขนาด 18 นิ้วโชค RSR Base I เบรก Endless S6 คู่หน้าสำหรับลูกค้าท่านใดต้องการจะสั่งสินค้า MUGEN หรือของแต่งแท้จากญี่ปุ่นสามารถติดต่อที่ร้านโปรไดได้เลยครับผม